2อันนี้นะครับเขาก็จะจูนหากันแล้วก็กันใบพัดดีดเข้าหน้าเลยครับเป็นความปลอดภัยนะครับคันที่3เขาถึงยอมบินนะครับเนี่ยยกคันเร่งโอ้โหบินนิ่งๆเลยครับโอ้ยนี่ปล่อยมือบินนิ่งๆภาพชัดมากๆครับแล้วเราก็กดบันทึกได้เลยนะกดบันทึกตัวเล็กเนี่ยตัวนี้นะครับเล็กคอร์ดนะครับผมนี่ก็จะบินได้เลยนะครับนี่บินไปละโอเคเดี๋ยวเราลองดูภาพกันนะบินกลับมานี่โอ้ยสวยงามมากครับบินนิ่งมากๆครับเนี่ยโอ้โหสวัสดีครับเพื่อนๆผมตุ้ยแมททอยนะครับวันนี้นะผมมีตัวโดรนนะครับผมโดรนติดกล้องแบบเรียลไทม์เลยนะครับผมพร้อมหน้าจอนะเขามีเป็นรุ่นของตัว Skyhawk นะครับผม 5.8 กิกนะครับผมเรียลไทม์นะครับผมพร้อมหน้าจอนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่หายากมากๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะฮะลำแรกในเมืองไทยเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาถอดกันก่อนที่เราได้ถอดมาแล้วนะครับผมเราก็จะเห็นข้างในกล่องนะครับข้างในกล่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทนะครับผมรีโมท 2.4 กิกนะครับพร้อมกับหน้าจอนะครับรับสัญญาณภาพนะครับ 5.8 กิกนะครับผมซึ่งภาพที่ได้มาก็จะชัดมากๆนะครับแล้วก็ไม่ดีเลย์ด้วยนะครับผมซึ่งทั่วไปเนี่ยบางทีราคาหลักหมื่นเนี่ยยังไม่ได้ภาพอย่างนี้เลยนะครับไม่มีจอภาพให้ด้วยนะรุ่นนี้ถือว่าแปลกใหม่คุ้มค่ามากๆครับผมกับตัวโดรนตัวนี้นะครับผมโอเคตัวนี้ก็เป็นกล้องนะครับผมตัวนี้เป็นกล้องเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับแล้วก็ข้างในนี้มีอะไรอีกก็นี่นะครับผมตัวนี้ก็จะมีตัวของใบพัดสำรองนะครับแล้วก็สายชาร์จ USB นะครับผมพร้อมกับตัวนี้เวอร์ชั่นใหม่เขาจะให้ตัวการ์ดกันกระแทกมาด้วยนะครับผมถือว่าเป็นครั้งแรกสำหรับยี่ห้อ Skyhawk เลยนะครับที่ทำโดรนมาแล้วทำไม่ธรรมดาเลยนะตัวนี้เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับผมแล้วก็เราก็จากนี้เราก็ประกอบตัวการ์ดกันกระแทกนะครับผมการ์ดกันกระแทกเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับผมถือว่าเราเซฟได้มากเลยนะอย่างเวลาเราไปบินข้างนอกบ้านหรือข้างในบ้านนะครับก็ไม่ต้องกลัวชนนู่นชนนี่นะครับผมก็ตัววิวนี่ทีเด็ดมากๆเลยนะตัวนี้เขาสามารถดูภาพที่เราถ่ายเป็นรีเพลย์ได้ด้วยนะสุดยอดอะตั้งแต่ผมขายมานะราคา 50,000 ยังทำไม่ได้เลยนะอย่างเงี้ยจริงๆพูดจริงๆเลยแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นปุ่มสั่งให้บันทึกภาพตัวนี้ให้ snap นี่ก็คือว่าเป็นถ่ายภาพนิ่งนะครับผมดาวแล้วก็อัพตัวนี้คือลดแสงนะครับนี่โอ้ยสุดยอดมากเลยอะของราคาหลักพันแต่ว่าเขาทำได้อย่างเงี้ยไม่ธรรมดาเลยนะแล้วก็นี่เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดตัวลำนะครับผมหลังจากเราประกอบกล้องเข้าไปแล้วนะครับนี่พอใส่นะปั๊บเห็นไหมสัญญาณมาละอุ้ยไวมากๆเลยครับเดี๋ยวให้ดูเนี่ยโอ้โหภาพชัดมากๆครับเนี่ยสมมติลองมาดูนะเนี่ยอันนี้ครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยภาพชัดมากๆครับแล้วก็แสงมันจะไม่มีกระพริบเลยนะมันเป๊ะหมดเลยครับโอเคเดี๋ยวเราลองบินนะครับผมก็สเต็ปแรกนะครับก็เปิดตัวลำเสร็จแล้วเราก็วางกับพื้นนะครับยกคันเร่งนะ1 2อันนี้นะครับเขาก็จะจูนหากันแล้วก็กันใบพัดดีดเข้าหน้าเลยครับเป็นความปลอดภัยนะครับคันที่3เขาถึงยอมบินนะครับเนี่ยยกคันเร่งโอ้โหบินนิ่งๆเลยครับโอ้ยนี่ปล่อยมือบินนิ่งๆภาพชัดมากๆครับแล้วเราก็กดบันทึกได้เลยนะกดบันทึกตัวเล็กเนี่ยตัวนี้นะครับเล็กคอร์ดนะครับผมนี่ก็จะบินได้เลยนะครับนี่บินไปละโอเคเดี๋ยวเราลองดูภาพกันนะบินกลับมานี่โอ้ยสวยงามมากครับบินนิ่งมากๆครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากโอ้โหบินแบบนิ่งๆเลยครับตัวนี้อุ่นใจมากๆครับสมมติลองนึกดูนะเราไปถ่ายงานกีฬาหรือว่าเราไปถ่ายงานเราได้หลายๆอย่างนะครับเนี่ยนิ่งอย่างนี้เลยแล้วก็อุ่นใจมากๆครับเนี่ยโอ้โหมีไปได้แอร์ก็ไม่เป็นไรเลยนะตอนนี้ผมเปิดแอร์เบอร์แรงสุดเลยนะแต่เขาไม่เป็นไรเลยครับเนี่ยลงมานะเนี่ยเจอลมแอร์ชิลๆครับสบายมากครับตัวนี้หันหน้ากลับมา
ว้าวโอ้โหบินนิ่มมากๆเลยครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นตัวโดรนที่สุดยอดจริงๆนะครับผมก็ตัวนี้บอกได้เลยว่าเดี๋ยวเราจะมาดูภาพกันนะว่าเป็นยังไงกันนะครับผมสมมติว่าเราออกนอกสถานที่แล้วนะโอเคเราหลังจากเรากดไปแล้วนะเราก็กดโอเคเรากดบันทึกเสร็จปั๊บโอเคเป็นยังไงทีนี้เราก็เอาตัวติดเครื่องนะครับผมเอาการ์ดนะครับผมเอาเมมการ์ดนะเราก็มาใส่ที่ตัวหน้าจอนะครับนี่แบบนี้ตรงหน้าจอเขาจะมีที่ใส่เมมการ์ดอยู่นะครับใส่เข้าไปปั๊บกดคำว่าวิวนะนี่เขาจะมีโหมดให้เลือกด้วยนะไฮเทคมากๆเลยก็จะมีโหมดให้เลือก Picture หรือว่าวิดีโอนะครับผมสมมติผมเลือกว่าเป็นวิดีโอนะกดเข้าไปเขาจะขึ้นชื่อไฟล์ลงมานะครับผมก็ลงมาเนี่ยแบบนี้นะครับผมโอเคกดเพย์ไอ้ย่าโอ้ยภาพชัดเลยอะนี่ภาพชัดมากๆเลยนะดูที่หน้าจอนะครับเนี่ยถ้าลองนึกดูนะแต่ก่อนนะเวลาเราถ่ายอย่างนี้นะเราต้องแกะเมมนะไปลงในคอมพิวเตอร์ครับบางทีเกิดผมมีงานกีฬาสีหรือว่าผมมีงานที่ ต้องถ่ายรีวิวต้องใช้อะไรสักอย่างอย่างเงี้ยผมจะต้องแกะเมมนะไปลงคอมพิวเตอร์ครับบางทีเราอยู่ในสถานการณ์นั้นเราไม่มีคอมพิวเตอร์หรืออะไรเราก็ไม่รู้เลยแต่ตัวลำนี้นะเอาเมมการ์ดนะถ่ายแล้วเอาเมมการ์ดเสียบสดๆดูได้เลยครับและทีวีไม่ใช่ทีวีแบบจอห่วยๆไม่ใช่ทีวีจีนแบบดูแล้วแบบภาพมันไม่ชัดอันนี้ภาพแบบชัดเลยครับผมก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับนี่เป็นภาพจากโดรนสดๆเลยนะที่เราบินเมื่อกี้นะครับผมโอเคยังไงนอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังเร่งแสงจอหรือเบาแสงลงก็ได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเนี่ยมีกดแบ็คลงมาแล้วก็ดูได้หลากหลายนะครับทีนี้ก็ถือว่าสุดเอาละครับผมหลังจากที่เราได้รีวิวการบินโชว์ไปแล้วนะครับผมกับเจ้าโดรนนะครับผมโดรนถ่ายภาพนะครับผมแบบเรียลไทม์นะครับผมกับเจ้า Skyhawk นะครับผมว่าจะเป็นภาพที่สวยงามแค่ไหนเนี่ยเราได้เห็นกันไปแล้ววันนี้นะตามธรรมเนียมของแมททอยนะเราจะต้องมาเปิดตัวนะครับผมท่านลูกค้านะครับผมผู้โชคดีนะครับได้เป็นเจ้าของลำแรกในประเทศไทยนะครับผมของมาสดร้อนๆเลยนะครับผมขอเปิดตัวลูกค้าแมททอยณบัดนี้ปอมสวัสดีครับชื่อพี่อะไรกับพี่อะไรมั้งครับผมลุงโล่ครับลุงโลดแมททอยเจ้าของโดนลำนี้นะครับผมที่ท่านกำลังได้ชมอยู่นะครับผมแล้วก็อีกท่านเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับผมเพื่อนกันชาตินักบินมาถูกใจคุณชาตินักบินนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับผมทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อโดรนกับร้านแมททอยครับเพราะชอบใจสินค้าที่ซื่อตรงและยุติธรรมกับลูกค้าครับผมชัดแล้วผมชัดไม่มีย้อยไม่มีเบี้ยวการใช้งานของโดรนแล้วได้การแนะนำจากร้านแมททอยนี้รู้สึกว่าพอใจครับนี่ได้มาซื้อของที่ร้านนี้ผมชัดขอบคุณมากๆครับแล้วราคาเป็นยังไงบ้างครับผมราคาก็โดนใจเหมือนชื่อครับไม่แพงมากครับใช้ประโยชน์คุ้มค่าครับแล้วก็คิดว่าลำนี้สามารถเป็นแค่ของเล่นหรือว่าสามารถใช้งานได้จริงๆเลยครับสามารถใช้งานได้จริงๆครับโอ้โหอย่างนี้เป็นมันดีไงครับเป็นแล้วก็หลังจากที่ได้เห็นคุณสมบัติไปแล้วรู้สึกว่าเทียบกับเงินที่มีนี่คิดว่าคุ้มไหมครับคุ้มเลยคุ้มค่าครับโอ้โหอย่างนี้มันคุ้มการบินกับภาพเนี่ยมันคุ้มมากๆเลยครับยังไงก็ดูไม่เชื่อดูได้เลยอ่ะดูที่ภาพดูที่อะไรได้เลยครับผมก็ท่านลูกค้าทั้งสองท่านนี่นะครับผมก็เมื่อกี้เราได้คุยกันไปแล้วก็เขาก็เล่นมาหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโดรนเป็นฮอน้ำมันเป็นรถเรือทุกอย่างนะครับเขาผ่านมาทุกอย่างดังนั้นเนี่ยประสบการณ์ในการเล่นเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยเขาถือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ผ่านมาเยอะมากครับประสบการณ์ค่อนข้างจะสูงมากดังนั้นเนี่ยคำพูดที่เขาคอนเฟิร์มมานะครับผมก็อยากให้แฟนๆแมททอยที่รับชมอยู่นะครับเชื่อใจได้เลยว่าทั้งสองท่านนี้พูดด้วยจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับว่าของดีจริงเขาก็จะบอกว่าดีจริงๆเลยนะครับผมยังไงถ้าเกิดว่าอยากฝากบอกกับท่านผู้ชมไหมครับว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของเจ๋งๆเนี่ยให้ซื้อที่ใครครับผม
แมททอย ร้านแมททอยครับผม โอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับผม ขอบคุณครับ ครับผมยังไง อย่าเพิ่งวาง ครับ เนี่ยโดนตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่ แล้วตัวเนี้ยคุณภาพภาพ ครับ อะไรทุกอย่างเนี่ยแทบจะเป็นตัวเดียวกันเลยอะ ใช่ครับ ตัวเดียวกันเลยดูกล้องดูอะไร ลำนู้น40,000 กว่า ลำนี้ และลำนี้ราคาไม่กี่พันนะครับ ถือว่าโอ้โห แต่ดูภาพสดๆเหมือนกันนี่ ถือว่า ภพไม่มีย้วยไม่มีเบี้ยว โอ้โห ถือว่าเป็นนวัตกรรมชิ้นใหม่ที่คุ้มค่าจริงๆเลยนะครับผม ราคาลิบลับเลย นี่เห็นไหมนี่ก็เป็นเสียงสดๆจากลูกค้าจริง ๆ แฟนตัวจริงเลยนะครับผมเขาพูดจากปากเอง พอมันเห็นอยู่ ครับ ยังไงก็ ลิบลับเลยต่าง ครับผมยังไงเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับผมอย่าลืมนะครับโทรสั่งซื้อกับตุ้ยแมททอยได้เลยนะที่เบอร์ 0847646457 นะครับย้ำนะ 0847646457 มีเว็บไซต์ด้วยนะ www.mattoy.com ย้ำนะครับ www.mattoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศ แล้วก็ใครโทรมาสั่งซื้อก็โทรมาได้เลยนะตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับผม ยังไงผมและ คือกล้องอะมัน ลูกค้าตัวจริงนะครับผมทั้งสองท่านนะครับ ต้องขอตัวบ๊ายบายท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ๆคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเท่จากตุ้ยแมททอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามเลยนะ กด ถ้าพลาดแล้วหาว่าไม่เตือนนะ วันนี้ผมมาชวนเที่ยวนะครับผม แต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ มีใครบ้างเราไปแนะนำตัวกัน สวัสดีค่ะแมมแมททอยค่ะค่ะชื่อแมททอยนะคะ ครับผมเต้เป็นทอยครับ ก็วันนี้นะครับผมเรามาที่สวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กที่พัทยานะครับผมก็มีเครื่องเล่นมากมายเลยนะครับผมส่วนจะน่าสนุกสนใจแล้วก็เล่นมันแค่ไหนนะเราไปชมกัน let's go